สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนแล้วครับวันนี้มาลำใหม่อีกแล้วนะครับผมก็ลำเดิมนะฮะอันนี้ก็เบิร์ดด็อกนะครับเบิร์ดด็อกหรือว่าถ้าเรียกเป็นภาษาไทยก็คือหมานกนะฮะสายยาเครื่องบินปากหมาสายยาเครื่องบินปากหมาเขาเรียกแบบนี้นะฮะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะแต่เขาบอกแบบนี้เป็นผู้ผลิตเองนะครับเป็นคนเทสเองแล้วก็ตกเองบินเองนะครับสรุปแล้วโรงงานนี้ มีมันทำอยู่คนเดียว ทั้งผลิตทั้ง QC นะครับทั้งนักบินทดลองทั้งเทสทั้งช่างแก้อาการช่างซ่อมรายได้ไม่หนีหายไปไหนนะครับไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมอบให้เมียหมด เดี๋ยวผมจะบินตามนะครับไปก่อนเลยเดี๋ยวผมขึ้นตามไปติดหินไปเดี๋ยวผมตามไปนะฮะผมจะเป็น FPV นะครับบินตามกันไปเหมือนเดิมนะครับเวลาลงแล้วมันเลี้ยวเองนะฮะเป็นระบบแบบว่าทัชสกรีนนะฮะมันรู้เรื่องนะฮะมันรู้เรื่องไปเลยเดี๋ยวผมตามไปดีเลยใช่ไหมขอนั่งเล่นนะครับไปนี่แดดค่อนข้างจะแรงมากนะมันอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ้โหเบิร์ดด็อกสวยงามนะครับปีกสีแดงขาวสลับกันเลยนะฮะหรือถ้าเราเรียกเป็นภาษาไทยว่าก็คือหมานกนะฮะเครื่องบินหมานกนะครับเครื่องบินหมานกแล้วหายไปไหนแล้วเนี่ยอยู่หรือว่าจะอยู่ต่ำกว่าผมนะอาการไม่โอนะฮะอาการไม่โอนี่คือไม่โออะไรไม่โอเคใช่ไหมโอเคแปลว่าอะไรมันไม่ตกลงก็ตกดินั่นแหละถึงจะโอเค อีกรอบนึงครับบินตามกันไปแบบนี้เลยนะฮะเช้านี้อากาศดีๆไม่มีลมเลยนะครับเหมาะกับการบินเครื่องบินปีก FPV เป็นอย่างสูงโอ้โหผมมั่นใจอยู่พอใกล้ๆปุ๊บผมก็ผ่อนนะลงแล้วเหรอเนี่ยน่าจะลงแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหไม่ลงหลอกเรานี่หว่าหลอกเราลงเป็นน้ำบินตัดหน้านะครับจอดแน่เลยคราวนี้เราก็ขอทาบรันเวย์ยังแม่งหลอก รู้แล้วมันหลอกเราเวลาผมบิน FPV นะครับคือบินปีกคือผมบินที่ใช้ความรู้สึกจริงๆนะฮะใช้ความรู้สึกบินจังหวะไหนสตอนจังหวะไหนเลี้ยวหัวเชิดหัวลงนะครับมันจะรู้สึกได้เองเลยนะฮะบินบ่อยๆเดี๋ยวมันก็คุ้นเคยนะครับคราวนี้ลงเว้ยคราวนี้ลงจริงเว้ยเดี๋ยวต่อไปเราจะลงมั่งนะฮะเดี๋ยวลงใส่แว่นลงแบบนี้แหละฮะไม่ได้ถอดแว่นมันลุ้นดีนะฮะลุ้นดีสนามนี้เป็นสนามฮาริโหดมากๆเลยนะลงได้ไหมได้จะลงท่าไหนกันเนี่ยโอ้โหเนี่ยครับผมยืนใส่แว่นเนี่ยเห็นไหมใส่แว่นมันลงแบบใส่แว่นจริงๆนะฮะเห็นก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับกดติดตามแล้วกด Subscribe